ย้อนกลับไปในปี 2554 เป็นปีที่ประเทศไทยนั้นประสบกับมหาอุทกภัยนะครับในฐานะผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับในปีนั้นบ้านตัวเองที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยนะครับท่วมและปีนี้อาจารย์วิโรจน์อาจารย์พิษท่วมกว่าปีก่อน5 ปี 54 อีกหมายถึงระดับน้ำที่บ้านแต่ว่าน่าสนใจตรงที่ว่าปีนี้จะไม่เท่าไหร่ไงแต่ว่าขึ้นแล้วก็ลงมันเป็นเฉพาะช่วงน้ำหนุนแต่ว่าในปี 54 เนี่ยมันคาแสดงว่าปีนี้มีการปล่อยน้ำลงแม่น้ำเจ้าพระยาจริงแต่ว่าถือว่าต้องมีการบริหารจัดการอยู่พอสมควรที่ทำให้น้ำเนี่ยไม่คามากนักอาจจะฟุกก็ได้น้ำทะเลไม่หนุนขึ้นมาพอดีน้ำก็เลยไปไงใช่เป็นไปได้อาจจะฟุกไม่ได้มีแผนบริหารจัดการอะไรหรอกไม่แล้วก็ปริมาณน้ำจริงๆแล้วเนี่ยมันไหลไปเรื่อยๆมันไม่ได้เยอะแบบปี 54 ที่คุณยิ่งรักเจอแล้วมันเร็วไงลงมาทีเดียวนี่คืออิทธิพลของพายุลูกเดียวนะรอบนั้นเนี่ยพายุ3ลูกด้วยกันโอ้โหคือถามว่าก่อนคุณยิ่งรักมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งนั้นเนี่ยนะครับเจอพายุเข้าไปแล้วทั้งหมด2ลูกด้วยกันที่จะก็ได้คือไฮมาช่วงเดือนมิถุนายนตอนนั้นเลือกตั้งใช่ไหมฮะแล้วก็มีพายุนกเต็นช่วงนั้นเนี่ยมันท่วมในภาคเหนือใช่ไหมทำให้แม่น้ำยมท่วมก่อนแล้วพอคุณยิ่งรักเนี่ยเริ่มรับตำแหน่งวันที่5 สิงหาคมนะครับมาอีก2ลูกนะสรุป4นะก็คือไห่ถางแล้วก็เนศาสนะใช่โดย2ลูกนี้ถล่มอีสานนะครับในพื้นที่ริมแม่น้ำโขงถูกนะแล้วก็เกิดในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันก็คือกันยายนปี54แต่ว่าที่หนักก็คือมันมีนาวแกใช่ไหมโอ้โหนี่สรุป5ใช่ไหม5ครับ5ปีนั้นมี5ลูกด้วยกันนะฮะแล้วซึ่งฝนตกหนักในภาคกลางและภาคตะวันออกนะฮะและต่อมานะครับในปี 55 เนี่ยรัฐบาลออกพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำสร้างอนาคตประเทศในวงเงินรวม 3.5 แสนล้านบาทจัดสรรจริงนะครับ 324,606 ล้านบาทนะมีแผนแม่บทนะครับจัดการทรัพยากรน้ำเนี่ย8แม่บทด้วยกันคืออันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้เห็นว่ามีความพยายามในการที่จะหาหลากหลายวิธีทางในการล้มรัฐบาลคุณยิ่งรักนะคือทั้งที่อาจารย์พิษอาจารย์วิโรจน์ว่าทุกคนประสบกับปัญหาน้ำท่วมขนาดหนักในปี 54 มาเพราะฉะนั้นเนี่ยทางรัฐบาลที่บริหารประเทศณวันนั้นน่ะก็ควรจะต้องหาแนวทางที่จะป้องกันไม่ให้วิกฤตแบบนี้เกิดขึ้นอีกเขาถึงคำอัพด้วยวิธีการว่าต้องทำแผนบูรณาการน้ำท่วมน้ำแล้งจัดการน้ำคุณปูมักจะพูดไงต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วก็ไปล้อเขาใช่ไหมฮะแต่ว่านั่นคือการคิดก็พูดอยู่ตลอดนะฮะใช่คนปัจจุบันก็พูดอยู่ตลอดนะฮะใช่ไหมฮะซึ่งเรามาย้อนไปดูกันดีกว่าเพราะว่าทางเพื่อไทยบอกว่าถ้าได้กลับเป็นรัฐบาลจะนำแผนนี้มาใช้นั่นก็คือพรก.กู้เงิน 350,000 ล้านในการบริหารจัดการน้ำของทางคุณยิ่งรักนะครับมีด้วย8แผนงานนะครับประกอบด้วยอะไรกันบ้างนะครับก็คือแผนแรกนะครับเป็นแผนฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าและดินนะครับอันนี้เป็นแผนที่1นะครับอันนี้คือกรณีเรื่องของการชะลอแหละใช่ไหมฮะมีป่ามีอุ้มน้ำอะไรต่างๆก็จะทำให้การไหลของน้ำลงมาเนี่ยถูกชะลอลง2น่าสนใจฮะอ่างเก็บน้ำนะใช่ไม่ใช่เขื่อนแล้วนะพอมาถึงยุคนี้เขาต้องพูดถึงเขาเรียกว่าส่วนที่มีผลกระทบนะต่อชุมชนและต่อสิ่งแวดล้อมในบริเวณเนี่ยน้อยที่สุดนะก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับโดยจะสร้างอ่างกักเก็บน้ำอย่างเหมาะสมในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำปิงยมน่านสแกกลางและซึ่งถามว่าอันเนี้ยถ้าทำได้จริงเนี่ยพื้นที่ภาคเหนือจะลดปัญหาน้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชียงใหม่เฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรเนี่ยและลงมาภาคกลางด้วยพี่และยิ่งถ้าเป็นป่าสักไอ้ที่มันชะลอน้ำไงเราเนี่ยก็คือป่าสักนี่แหละที่ปล่อยน้ำมาแล้วมีผลทำให้ท่วมนนท์ท่วมกรุงเทพอะไรด้วยนะครับและที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำแต่อาจารย์วิโรจน์พูดถูกนะครับเรื่องของการใช้ที่ดินและผังเมืองจะได้ไหมอาจารย์พิษว่ามันมีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ากรณีของหาดใหญ่ที่มันเคยเกิดน้ำท่วมแล้วก็มันเกิดจากการทางผังเมืองที่มันไปบล็อกทางไหลของน้ำทำให้ติดกันอยู่ในเมืองแบบนั้นใช่ไหมฮะเรื่องจากการผังเมืองใหม่นะครับแก้มลิงนะฮะปรับปรุงพื้นที่เกษตรชลประทานในพื้นที่การชลประทานพิษณุโลกนะฮะโครงการเจ้าพระยาใหญ่ก็คือเหนืออยุธยาให้เป็นแก้มลิงนะครับเพื่อกักเก็บน้ำชั่วคราวในฤดูน้ำหลากก็คือเป็นการชะลอไม่ให้ว่าพอน้ำที่มันตกลงมาจากข้างบนนะฮะไม่ว่าจะเป็นปิงวังยมน่านไหลเข้ามากรุงเทพทันทีแต่ว่ามันค่อยๆกระจายออกไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับและพี่เก๋ลองคิดดูถ้าตรงนี้เนี่ยเวลามันไหลมาแล้วคุณไปบริหารจัดการไปกักเก็บไปปล่อยให้มันไปอยู่ในบางพื้นที่ที่จำเป็นต้องใช้น้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งยิ่งเป็นประโยชน์ใช่นะครับเลยและที่สำคัญนะครับก็คือจำเป็นต้องมีการปรับปรุงทางน้ำหลักๆก็คือแม่น้ำหลักๆนะครับปรับปรุงคุณภาพลำน้ำสายหลักของประเทศไม่ว่าจะเป็นปิงวังยมน่านเจ้าพระยาสแกกรังป่าสักท่าจริงคือ
แม่น้ำทุกสายที่เราได้เรียนกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยต้องมีการปรับปรุงทั้งระบบหมด ใช่ เล ไหม ย ทั้งตัวคันกั้นน้ำหรือว่ามีเขื่อนใช่ไหมฮะอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเพื่อไม่ให้กระทบต่อเมืองหรือว่าชุมชนนะครับ ครับ อันนี้น่าสนใจที่เขาคุยกันในยุคนั้นเนี่ยก็คือตัว floodway ฮะ floodway ก็คือ เนี่ย ทางผ่านน้ำ จำได้ไหมที่คุณปูไปถึงเกาหลีใต้อะ อืม ไปคุยกับ K-Water ใช่ ไหม อันนั้นเขาระดับต้นๆของโลกเลยนะ เออ ต้องถามว่าความสำเร็จของเกาหลีใต้ส่วนหนึ่งเนี่ยกลายเป็น1 ใน 10 GDP ที่ใหญ่ที่สุดในโลกส่วนหนึ่ง อืม รายได้มาจากการเกษตรนะ และส่วนหนึ่งก็คือความสามารถในการบริหารจัดการน้ำ ใช่ แต่มันมีฝัดเวย์ตัวหนึ่งที่มันมาเชื่อมกับผังเมืองไง ไอ้ ทำไม สนามบินไง ไม่อันนั้นโดยธรรมชาติ โดยธรรม มันไม่ ชา ใช่ ติ โดยธรรมชาติวางแผนกันยัง เอา ไง มีแผนเหรอ มันลงมาอยู่ที่สนามบินอะไรเงี้ย เหรอ นั่นน่ะ มันยังไม่ได้ทำไง แต่ว่าถ้าทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นภาพไปดูว่าถ้า ทำอะไร ทำฝัด ไป เว แล้ว ย์ บ้าง มันจะเกิดไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำเลย จริงเหรอ พี่ จริงนะเพราะมันเกิดอันนี้คือยิ่งกว่ารถไฟอีกรถไฟยังได้สัก3 กิโล นะฮะ ใช่ โดยทางผ่านน้ำเนี่ยนะครับปัดอัตราการไหลน้ำหลากส่วนนะครับจากแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักไปทางทิศตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อืม รวมถึงจัดทำทางหลวงนะครับระดับประเทศไปพร้อม ๆ กัน ใช่ ครับ แล้วก็จะมีการทำคลังข้อมูลน้ำถามว่าหน่อยเนี่ยวันนี้เรามีหรือยังที่คุณประวิทย์นั่งอยู่ที่เป็นสนอชเนี่ยเรารู้เรื่องน้ำครบเกินจริงหรือเปล่า คลังน้ำนะฮะอ่า และสุดท้ายคือปรับปรุงองค์กรนะครับบริหารจัดการน้ำโดยมีการสั่งการกำกับดูแล ติดตามปรับปรุงเพิ่มเติมกฎหมายนะครับกำหนดวิธีเยียวยาที่เหมาะสม และการมีส่วนร่วมในการทำประชาสัมพันธ์ ครับคราวนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าในแง่ของการทำแผนจัดการน้ำนะครับอย่างแรกเนี่ยต้นน้ำที่มักจะพูดถึงปิงวังยมน่านเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับถ้าเป็นแม่น้ำปิงนะครับอันเนี้ยเขาจะดูแลใช้บารกรรมโมเดลจังหวัดพิษณุโลกคือผันน้ำเข้า3 บึงใหญ่เพื่อที่จะชะลอน้ำที่มันจะไหลมารวมที่นครสวรรค์ อย่างตอนนี้ถ้าใครไปนครสวรรค์เห็นสถาปัตยกรรมชื่อว่าพาสารไหมน้ำท่วมไปแล้วอะน้ำปริ่มพาสารเลยอะ ก็แปลว่าที่คำนวณเอาไว้ก็ไม่พอแล้วไง ใช่เอ ใช่ไหม อ ครับ ผมไปพาสารมันเมื่อตอนมีนายังแบบสูงมาก แต่วันนี้บอกว่าน้ำปริ่มไปแล้วนี่คือถ้ามีบารกรรมโมเดลก็เลยทำให้การผันน้ำเนี่ยไม่ลงมาเร็วเกินไป ก็คือปิงมาเจอวังใช่ไหม เนี่ย ฮะก็จะ ชะลอน้ำได้ทันทีเห็นไหมครับเนี่ยส่วนยมฮะก็จะใช้เป็นที่กักเก็บน้ำใช่ไหมที่บึงบรเพชรที่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับ นี่คือมันเรียกว่าใกล้มาจนจะถึงตอนรวมกันที่นครสวรรค์ ถูก แล้ว ก็คือชะลอน้ำทั้งปิงวังยมน่านก่อนที่มันจะมารวมกันที่นครสวรรค์ตรงนี้เพราะเนี่ย แปลว่า พื้นที่ข้างบนตรงเนี้ย แปลว่าจากปิงวังยมน่านเนี่ยมันถ้าจะมาท่วมมันจะเริ่มมาท่วมที่น มัน คร มา ส อ ว อ รรค์ ที่นคร ใช่ สวรรค์ แต่ว่าคราวนี้พอมีการ เพราะมัน จัดเก็บน้ำ รวมอยู่ ตรงนั้นเนี่ย สายเดียว มันทำให้พื้นที่ตรงเนี้ย เขามีน้ำในการใช้การเกษตรด้วยไง ใช่ ถูกไหมเออ แล้วถ้าบริหารจัดการดีๆ ผมว่าไปส่วนของอีสานได้ด้วยนะ บางส่วนเพราะอย่าลืมว่าจริงๆ พื้นที่ในการบริหารจัดการน้ำในอีสานเนี่ยน้อยมากนะ แต่เรื่องนี้ น้อยมาก มันจริง ๆ มันจะมีอีกวาทกรรมหนึ่งซึ่งมันซ้อนกันอยู่ตลอด ก็คือตรงเขาเรียกว่านะ ตรงยมอ่ะใช่ไหม มันยังไม่มีเขื่อนไงมันก็จะมีอยู่เขื่อนหนึ่งที่เขาเถียงกันตลอดว่าควรจะสร้างควร แกงเสือเต้นเหรอ หรือน้ำโจร ไม่แกงเสือเต้น แกงเสือเต้นใช่ไหม น่าจะประมาณแถวนี้แหละ ครับ แต่ว่าอ้างว่ามันจะมีอยู่แม่น้ำหนึ่งยังไม่มีเขื่อน นะฮะอันนี้คือต้นน้ำแหละ อ่า ก็หัวใจสำคัญพูดตรงไปควบคุมบริหารจัดการปิงวังยมน่าน ใช่ เพื่อไม่ให้มีปัญหาที่นครสวรรค์ อืม ซึ่งก็คือเป็นจุดรวม ถ้ามันมีที่นครสวรรค์ ที่ น่ะ เจ้าพระยา มันมีนครสวรรค์ก็คือมันจะดิ่งลงมาถึงภาคกลางทั้งหมดไง ใช่ แล้วก็มันก็ดิ่งมาที่กรุงเทพไง ใช่ไหม แล้วพอกรุงเทพล็อกใช่ไหม นะ มันก็ไปท่วมข้างกรุงเทพหมดไง อ่าฮะ มาดูที่ มาดู กลางน้ำ มาดูกลางน้ำนี่นะฮะ น้ำก็คือภาคกลางนั่นแหละ การนั้นนี่คือภาคกลางคือจะมีการเขื่อนชะลอน้ำประมาณโซนนี้ เขื่อพระราม 6 เนี่ยพระราม6นะฮะโอเค ครับ แต่ภาคอีสานเขาก็ยังมีเป็นโครงการเดิมๆของเขาไม่ว่าจะเป็นพวกแม่น้ำชีแม่น้ำมูลอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าตัวหลักๆที่มีการก่อสร้างน่าจะเป็นเนี่ยฮะเห็นบอกมีเขื่อนชะลอน้ำเขื่อนชัยนาทเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระราม6ที่จะทำหน้าที่ผันน้ำออก ไปไหนกันบ้าง ผันสู่ตะวันตกก็คือไปแม่น้ำท่าจีน โอ้โหสุพรรณบุรีจะรับไหมพี่จะรับได้เปล่า เออ เขาค่อนข้างห่วงพื้นที่เขานะ ถ้าวันนี้ไงถ้าวันนี้ถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะห่วงเพราะว่าเขาอาจจะท่วมได้ มัน ถู เกิ ก น ป่ะ ไปแล้วไง เออ ใช่ไหม แล้วฝั่งตะวันออกก็คือ ไป ให้ลงมาน้ำบางประกง แม่น้ำบางประกง ก็เท่ากับว่าพอน้ำที่มันลงมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันถูกแยกเป็นสองทาง ก็คือฝั่งทางซ้ายฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออก ฮะ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยเข้ากรุงเทพ ครับ และที่สำคัญก็คือว่าพอมันลงมาแล้วเนี่ยปลายน้ำเนี่ยนะมันยังมีแก้มลิงอีกอันหนึ่งคือเอาอยุธยาที่ทุ่งมะขามหย่องนะครับอำเภอผักไห่
เป็นแก้มลิงขนาดใหญ่ที่จะรองรับน้ำได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกกลั่นกรองมาไม่ใช่น้ำไหลฝนตกมาตุ้มมันลงมาทันทีนะฮะแต่ว่าเรามาดูแล้วกันว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์พิษถามไงว่าไอ้ flood way เป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกันนะครับว่า flood way เนี่ยนะครับที่เขาจะทำในยุคของคุณยิ่งรักษณ์เนี่ยนะมันมี2บริษัทที่รับที่ตอนนั้นตกลงแล้วนะว่าบริหารกันคนหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกคนหนึ่งอยู่ฝั่งตะวันออก flood way ฝั่งตะวันตกก็คือการผันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่ลงมาอยู่ที่นครสวรรค์แล้วเนี่ยของอิตาเลียนไทยเนี่ยเขาจะดูฝั่งตะวันตกที่มันจะไปลงสมุทรสงครามไปท่าจีนใช่ไหมครับจะมีการเวรคืนพื้นที่ประมาณ 45,000 ไร่ระยะทาง400กิโลเมตรเหนือนครสวรรค์สมุทรสงครามจะมีคลองกว้าง120เมตรและอาจารย์พิษนี่น่าสนใจนะอาจารย์พิษมันจะมีถนน4ช่องจราจรขนาด flat way มันก็เลยทำให้มันจะมีถนนด้วยแล้วก็มีน้ำอยู่ตรงกลางเหมือนกับลอสแอนเจลิสคิดออกไหมLA ที่มีเป็น flat way ใหญ่มากแต่ตอนนี้มันLA มันแห้งมากเป็นฉากใน Terminator 2ถูกนั่นคือฉากใน Terminator ที่ลงไปไล่ล่าข้างล่างนั่นคือ flat way ไงนั่นคืออะควาด็อกที่เอาไว้ฉุกเฉินใช่นั่นคือคลองผันน้ำที่ LA ทำเอาไว้แต่ว่าไม่เคยใช้เพราะว่า LA มันแห้งแต่เขาออกแบบเอาไว้ไงจริงๆใครขับรถที่ LA นะจะรู้สึกเหมือนอยู่ต่างจังหวัดไทยเห็นภูเขาแล้วก็มีเขื่อนเป็นระยะคือเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเมืองไทยเลยLA ไม่ได้สวยได้เลยนอกจากนี้นะครับมีถนนเสร็จปั๊บมันก็จะมีสิ่งเรียกว่าเศรษฐกิจใหม่นะเพราะมันจะนำไปสู่การสร้างเมืองใหม่แหล่งท่องเที่ยวจุดพักรถนะฮะอันนี้คือบริเวณแถวไหนครับก็นี่ครับอาจารย์พิษคิดดูนะอาจารย์พิษวิ่งเส้นชัยนาทสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสงครามอันนี้คือเส้นใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นพูดง่ายคือมันเป็นทั้งถนนและเป็นทั้งฟลัดเวย์ครับแล้วก็เป็นจุดพักรถแล้วคุณสามารถสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่เกิดขึ้นโซนนี้ได้แต่ว่าคนจังหวัดสุพรรณบุรีไม่แฮปปี้เหรอครับมีฟลัดเวย์ถนน4เลนสุพรรณบุรีเขามีถนน4เลนอยู่แล้วไม่แต่ว่านี่คือผ่านเมืองคุณมีน้ำไหลมาสวยๆงามๆอย่างเงี้ยนะสรุปมันไปถึงฝั่งไหมฮะไม่ถึงฝั่งฮะปีก็หายไปกับสายลมอันเท่านั้นไม่พอของฝั่ง K-Water ก็เหมือนกัน K-Water เนี่ยเขาจะเวรคืนน้อยกว่าระยะทาง320กิโลเมตรนะครับและเส้นนี้มันค่อนข้างที่จะผ่านแหล่งท่องเที่ยวเยอะกว่านะนครสวรรค์สมุทรสงครามมีคลองผันน้ำมีแหล่งอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโลจิสติกนะครับแล้วก็จะมีการขุดลอกคูคลองเดิมทั้ง2โครงการเนี่ยนะครับเป็นการลงทุนครั้งใหญ่เหมือนกันรวมมูลค่าทั้งสิ้นถึง 120,000 ล้านบาทในปี 2555 ย้ำนะครับกี่ปีแล้วลองคิดบวกเงินเฟ้อบวกนู่นบวกนี่ถ้าปัจจุบันถ้าทำโครงการนี้ผมคิดว่าแพงกว่านั้นเยอะมันแพงเดี๋ยวเรามีมีแล้วคุณรัฐบาลลุงคนหนึ่งทำในปี 63ทำอะไรจะทำคล้ายๆกันแต่น้อยกว่าเลขขึ้นไป350,000 ล้านละเรียบร้อยมี100,000 กว่าขึ้นไป3เท่าตัวนี้ก็เกินเหตุไปหน่อยนะใช่นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับว่าอันนี้คือเขาคิดกันเสร็จสับว่าจะทำยังไงนะครับเรามาดูแล้วกันว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยทำอะไรกันบ้างมีรายงานนะครับว่าคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.ที่คุณประวิตรเนี่ยเป็นประธานมีมติเห็นชอบ9แผนงาน9โครงการแก้ปัญหาน้ำท่วมภายใต้การบรรเทาอุทกภัยเจ้าพระยา 340,000 ล้านโอ้โหแพงกว่านะแพงกว่านะครับคือดูเฉพาะเจ้าพระยาตอนล่างโอ้โหแล้วนี่จะเริ่มดำเนินการเนี่ยนะฮะปี64ถึง70ถูกจริงๆคิดตั้งแต่ปี55แล้วกว่าจะทำก็คือปี64ก่อนปีเลือกตั้งสักนิดนึงนะฮะแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จแล้วครับแล้วที่เขาจะทำเนี่ยก็คือก็ไม่ต่างกันก็คือเนี่ยวิ่งมา2ข้างแล้วก็นี่แต่เขาจะมีการขุดอีกเส้นหนึ่งเส้นนี้การก่อสร้างใหม่ก็คือคลองระบายน้ำหลังจากบางบานบางไทรก็คือบรรเทาให้อยุธยาด้วยใช่อันเนี้ยโอเคแหละมันมีของใหม่เข้ามาก็จริงแต่ว่าแต่ตรงนี้น่ากังวลนะพี่เก๋เพราะว่ามันต้องผ่านกรุงเทพไงคือจากของ K-Water ซึ่งมันก็ผ่านกรุงเทพอยู่แล้วใช่ไหมฮะถ้าคุณเอาน้ำที่มันไปกันอยู่ที่นครศรีอยุธยาและระบายออกมาฝั่งของ K-Water เดิมเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะยิ่งควบคุมในแง่ของระดับน้ำลำบากว่าถ้ามันมามากเกินผิดปกติเนี่ยมันก็จะเข้ากรุงเทพอยู่ดีอันนี้ผมว่ายังคงมีความเสี่ยงนะจริงๆน่าจะขยับไปได้อีกนิดนึงหรือขยับมาทางทิศตะวันตกน่าจะเวิร์กกว่าใช่เพราะของเดิมเนี่ยมันเป็นฝัดเปขนาดใหญ่มันน่าจะรองรับในน้ำได้มากกว่านะครับซึ่งถามเลยนะครับว่าเขาบอกการทำตรงนี้มันน่าจะลดการน้ำท่วมในนิคมอุตสาหกรรมอยุธยาและปทุมธานีได้แต่ว่ามันจะช่วยให้น้ำเนี่ยไหลลงอ่าวไทยได้เร็วมากขึ้นนะครับและอย่างที่บอกไปนะครับว่าการขุดคลองป่าสักอ่าวไทยเนี่ยมันจะไปช่วยลดเนี่ยอาจารย์วิโรจน์ที่คุยในตอนต้นเนี่ยเขื่อนป่าสักนะมันก็จะช่วยให้น้ำตัวนี้มันไหลได้มากขึ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นการขุดคลองใหม่และก็แต่เขาอ้างตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าวิธีนี้เนี่ย
มันจะเวรคืนน้อยกว่า มันจะกระทบมันจะมีการกระทบกับชุมชนเดิมเนี่ยน้อยกว่าเดี๋ยวนะผ่านปทุมนนท์กรุงเทพสมุทรปราการนี่จะกระทบน้อยยังไงครับพี่แกนั่นน่ะสิเพราะมันเป็นพื้นที่ประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่นนะแล้วมันก็เป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆมันก็กระจุกตัวอยู่ในพื้นที่บริเวณตอนนี้แผนเนี่ยอันที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนี่อยู่ตรงไหนนะครับอันนี้คือแผนที่อนุมัติไปแล้วในยุคของคุณประวิตรก็คือไม่ได้ทำข้างบนนะไม่ได้ทำต้นน้ำนะไม่ได้ทำกลางน้ำนะคุณมาทำเฉพาะโซนนี้เองใช่อันนี้ก็คือกลางล่างกลางล่างแล้วก็คือถ้านับล่างในยุคคุณยิ่งรักษณ์ก็คืออยุธยาแต่อันเนี้ยคือกลางเนี่ยมันก็คือชัยนาทใช่ไหมครับทีนี้อันเนี้ยมันก็คือก่อนอยุธยาลงมาถูกเพื่อผันช่วยอยุธยาทีนี้เขาใกล้สุดตรงไหนที่บอกว่าใกล้กรุงเทพอ่ะถ้าภาคซ้ายเนี่ยป่าดูที่500ที่เป็นสีแดงอ่ะอันนี้ภาพซ้ายมือนะเนี่ยที่500เนี่ยอันเนี้ยคือส่วนที่จะทำเพิ่มเติมขึ้นมาใช่แต่ถ้ามันใกล้เกินไปถ้าคุมไม่อยู่มันจะยิ่งท่วมถ้าป่าดูภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นเลยสีแดงเนี่ยผ่าเห็นไหมโอ้โหมันใกล้มากอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพและสมุทรปราการด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นบ้านอาจารย์พิษเนี่ยอยู่ผมไม่โดนบ้านผมไม่โดนแน่ๆบ้านผมอยู่ติดไอ้กระเปาะนั่นน่ะกระเพาะหมูน่ะแต่ว่าบริเวณนั้นน่ะก็คือย่านพวกบางปูพวกอะไรใช่ไหมฮะซึ่งผมไม่รู้นะพอเอาตรงนี้แมปเข้าไปแล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้สนามบินมากนะเส้นขอบตรงนั้นเลยแหละคือสนามบินมันจะอยู่ตรงกรุงเทพต่อสมุทรปราการน่ะใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ประเด็นคือฝั่งเนี้ยจริงๆยังดีกว่าอีกฝั่งเพราะว่าในช่วง20 ปีเนี้ยประชากรกรุงเทพเนี่ยมันย้ายขึ้นไปอยู่นนทบุรีกับปทุมธานีเยอะมากทีนี้คุณต้องเอาไปแมปกับตัวผังเมืองถึงจะเห็นว่าน้ำมันใกล้ขนาดไหนซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใกล้ตายอยู่แล้วนะเพราะว่าเวลาเดี๋ยวนี้ทำไมเส้นรังสิตนครนายกแล้วมันติดมากเพราะว่าเมืองมันขยายไปโซนนั้นได้อย่างปิงปองของเราเนี่ยสีสมานอะไรแถวนั้นน่ะโอ้โหผมไม่เคยรู้จักเลยบ้านมันโตมากปทุมธานีนี่แบบมันถือส่วนเป็นของกรุงเทพแล้วอ่ะโอ้ยมันเป็นเมืองใหญ่เลยอ่ะสมมติเราวิ่งขึ้นไปทางพวกอะไรอ่ะนครอินทร์ทางอะไรพวกนี้นะเต็มหมดแล้วน้ำมันลงมาหมดแล้วเพราะว่ามันอยู่นอกบิ๊กแบ็กหมดเลยใช่บิ๊กแบ็กสำคัญมาย้ำอย่างนี้ก่อนสรุปก็คือจะมาทำไม่ต้นน้ำไม่ทำกลางน้ำเอาเงินเดิมอ่ะที่ต้องทำทั้งหมดอ่ะแล้วมาทำเฉพาะในส่วนเดียวก็คือปลายน้ำกลางก้อนปลายทีนี้ปัญหามันจะตามมาเพราะว่าแปลว่าอันนี้คิดง่ายๆเลยนะตามหลักก็คือถ้าคุณไม่ไดเวิร์ตน้ำออกตั้งแต่ต้นและกลางเนี่ยมันจะรวมลงมาข้างล่างแล้วใช้ระบบการไดเวิร์ตน้ำข้างล่างอย่างเดียวเนี่ยใช่ไหมมันไม่ได้มันไม่เวิร์กแปลว่าคุณทิ้งโอกาสในพื้นที่ที่ยังพัฒนาน้อยชั้นบนเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งคุณมีโอกาสนะที่จะผ่านน้ำจากส่วนหนึ่งไปได้แล้วผ่านตรงนั้นมันช่วยการเกษตรได้แล้วลองคิดดูว่าถ้าน้ำปริมาณคุณดูลูกบาศก์เมตรที่มันจะลงมาเนี่ยนะถ้าสมมติมันเกิดในช่วงที่น้ำทะเลหนุนขึ้นมาเนี่ยใช่ตรงนี้มันไม่ออกเลยนะไม่ได้มันไม่ออกเลยนะใช่เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าคุณทำอันนี้เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเดียวแต่ว่าของคุณยิ่งรักษณ์คือน้ำแล้งและน้ำท่วมไงถูกไหมคือในยุคของคุณยิ่งรักษณ์คุณสามารถที่จะผันน้ำไปใช้ได้นะครับเอาล่ะอันนี้ก็คือแผนของรัฐบาลปัจจุบันแล้วก็ล่าสุดนะครับในปี64นะครับทางพรรคเพื่อไทยโดยคุณปราบประสบสุรสวัสดีนั้นก็มีการเปิดเผยนะครับถึงเรื่องของการจัดการโครงสร้างพื้นฐานเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะครับคือคุณปราบประสบก็ยังคงย้ำนะครับเรื่องของการทำฝัดเวย์เจ้าพระยา2นี่ก็คือระบายน้ำปิงวางสู่อ่าวไทยเลยก็คือว่าจากแม่น้ำปิงลงมาเห็นไหมครับแม่น้ำปิงยังไม่เข้านครสวรรค์ยังไม่เข้าปากน้ำโพนะวิ่งตัดตรงเข้าอุทัยลงมานี่เลยไม่ต้องผ่านกรุงเทพอะไรนะอยุธยานี่ไงก็คือแม่น้ำก็คือเป็นเจ้าพระยา2ไม่เข้าเมืองอ่ะเป็นเส้นหนึ่งก็คือทางทิศตะวันตกและอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเป็นกรณีของการแก้ปัญหาน้ำท่วมอยุธยาก็คือเป็นการสร้างแม่น้ำเจ้าพระยา3ก็คือเนี่ยฮะเป็นเจ้าพระยา3ดันป่าสักแล้วก็มาออกอ้อมมาตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะลดปัญหาการที่น้ำจะไปรวมกันที่อยุธยาใช่ไหมแล้วก็มีการชะลอปริมาณที่แม่น้ำยมปริมาณน้ำที่แม่น้ำยมนะฮะป้องกันการน้ำท่วมซ้ำซากนะครับในบริเวณสุโขทัยพัฒนาคูคลองเดิมผันน้ำเข้าแก้มลิงเนี่ยคือแสดงว่าของเพื่อไทยเขาก็ยังมีแนวคิดที่ว่าต้องชะลอปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาในกรุงเทพให้ได้ก่อนคืออย่าเอาทุกอย่างที่มารวมกันแล้วก็ไปกระจายอีกทีนึง
ดันมันออกไปเลย ก็คือแล้วก็อีกอย่างคือไอ้ที่มันมาจากด้านบนเนี่ยก็ต้องไปบริหารจัดการนะผมคิดว่าจะคิดยังไงที่จะพุชมันออกไปนะบริหารจัดการไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องท้าทายและน่าทำนะพี่เก๋ แล้วที่สำคัญคือการแก้ปัญหาเนี่ยเมื่อกี้ที่เราคุยกันใช่ไหมของรัฐเนี่ยจะทำเฉพาะจากแบบใต้นครสวรรค์ลงมา แต่ว่าอย่างของเพื่อไทยยังคงให้ความสำคัญกับสุโขทัยกำแพงเพชรในโซนแม่น้ำยมอยู่เพราะโซนแม่น้ำยมเป็นโซนที่ท่วมซ้ำซากซึ่งถ้าทำแผนชะลอน้ำยมเสร็จเนี่ยนะครับก็จะช่วยลดปริมาณน้ำที่ในช่วงหนึ่งเนี่ยมันมีสูงมากๆเนี่ยทำให้โซนน้ำยมที่เป็นสุโขทัยกำแพงเพชรเนี่ยจะไม่ท่วมอีกต่อไปโอ้โห เนี่ย พี่เก๋ต้องดูตารางอันถัดไปนะ นี่สิ ซึ่ง ครับ ทางทีมงานไปสรุปมาเนี่ยผมว่าดีมากเลย นี่ฮะเรามาเทียบฝีมือกันดีกว่านะครับว่าใครใช้เงินมากกว่ากันนะครับสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะครับปริมาณใช้งบ 350,000 ล้าน มีการนำเสนอพรก.ไปนะครับแล้วก็เป็นการจัดการน้ำเต็มรูปแบบ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกระบวนการสมาคมพิทักษ์โลกร้อนไปบอกว่ามีปัญหา มี โดย ปัญหา ยังไม่ได้มีการรับฟังนะอะไรต่ออะไรมีอะไรก็แล้วแต่นะ ใช่ ก็นำไปสู่นะครับการทำให้โครงการเข้าใจว่าเป็นปปชใช่ไหมพี่แล้วเป็นศาล เป็นศาลตอนแรกศาลปกครองคว่ำก่อนแล้วก็ในปี 57 หลังจากเกิดรัฐประหารไปแล้วศาลปกครองสูงสุดมากลับคำพิพากษาของศาลปกครองว่าทำได้แต่ว่ามันเป็นตุลา 57 แล้วไงรัฐประหารไปแล้วพอเป็นตุลา 57 แล้วใครจะทำต่อล่ะลุงก็ไม่เอาสิไม่ลุงทีแรกบอกอ้างว่าจะทำต่อแล้วลุงก็ไม่ทำไงแล้วก็ทำเฉพาะของตัวเองซึ่งดูเหมือนจะเป็นเบี้ยหัวแตกมากกว่านะฮะนะโดยในยุคของพลเอกประยุทธ์ฮะก็เรื่องน้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำทรัพยากรน้ำปี 58 ถึง 69 58 ถึง 69 นะฮะไม่ได้กำหนดวงเงินนะครับแต่งบปี 60 ถึง 65 ใช้ไปแล้วเนี่ย 364,090 นะครับล้านบาทโดยงบปี 57 ถึง 69 เนี่ยตั้งคำถามว่าใช้เงินไปแล้วอีกเท่าไหร่แต่ที่เรารู้รวมๆณปัจจุบันเนี่ยพี่งบในการบริหารจัดการน้ำเนี่ยอย่างน้อยใช้ไปแล้วกว่ารวมๆนะ700,000 กว่าล้านบาทเข้าไปแล้วลักษณะรูปแบบโครงการนะครับเป็นการวางแผนและแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วสิ่งที่เป็นผลของมันก็คือน้ำท่วมซ้ำซากและยังคงเกิดภัยแล้งเราไม่ได้บอกว่ายุคของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะเป็นยาสารพัดประโยชน์แต่อย่างน้อยมันทำแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะต่อยอดไปได้เรื่อยๆมันจะได้เห็นเลยว่ามันมีผลบวกผลลบใช่ไหมฮะยังคงต้องต่อเติมพัฒนากันไปอีกต่อเนื่องเนี่ยอย่างน้อยเริ่มแล้วมันไปต่อได้อันนี้เหมือนทำแบบเขาเรียกว่าปะผูกกันไปเรื่อยๆถ้าเราจำกันได้พี่ปี 57-59 เนี่ยมันคือยุคของการใช้องค์การทหารผ่านศึกไงไปขุดแก้มลิงที่ไปลอบคลองอะไรต่างๆใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ได้ผลไงแล้วก็อย่าลืมนะภายใต้การบริหารจัดการน้ำก็มีวิธีคิดวิปริตอะไรต่างๆเยอะแยะคิดภาษีน้ำใช่ไหมฮะอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งก็พูดตรงๆทั้งหมดทั้งปวงที่ทำมาตลอด8 ปีมันไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นแต่อย่างใดใช่แล้วที่สำคัญคือมันเป็นเบี้ยหัวแตกเป็นการแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้าแบบที่อาจารย์วิโรจน์บอกไปแล้วกรณีที่หลายภาคส่วนไปใช้กระบวนการองค์คาพยพต่างๆในการล้มไม่ว่าจะเป็นการใช้ศาลไม่ว่าจะเป็นการไปยื่นปปชศาลปกครองสูงสุดก็มาการกักคำพิพากษาแม้แต่ปปชเองอาจารย์วิโรจน์อาจารย์พิษปปชนี่มีการตีตกข้อกล่าวหายิ่งลักษณ์นะฮะที่บอกว่าการบริหารการออกพรกน้ำเนี่ยไม่ชอบปรากฏว่าปปชบอกว่าเฮ้ยไม่มีมูลข้อหาดังกล่าวตกไปแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมติในปี 2562 ก็คือว่ามันผ่านไปแล้วกี่ปีสู้กันมากี่ปีและประเทศเสียหายไปเท่าไหร่คือเราคุยกันมาหลายครั้งใช่ไหมครับว่าเรื่องของโอกาสของรถไฟความเร็วสูงที่เราหายไปจากพรบ2 ล้านล้านอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่หลายคนอาจจะลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย350,000 ล้านที่คุณเสียโอกาสไปขนาดนี้เนี่ยมันก็เป็นการเสียโอกาสครั้งใหญ่เหมือนกันและเงินที่ขอไป 3.5 แสนล้านนะพี่เก๋เขาบอกว่าณยุคนั้นเนี่ยนะครับไปประมูลจริงนะแผนงานทั้งหมด9โมดูลเนี่ยใช้งบไปเพียงแค่ 2.9 แสนล้านก็ยังถูกกว่าวงเงินที่ขอไว้ตั้ง 50,000 กว่าล้านบาทแต่ทุกวันนี้ทุกอย่างบานปลายไปหมดแล้วใช่ไหมแต่ไม่ได้อะไรกลับมาอย่างเป็นระบบเท่าที่ควรคือมันเป็นเรื่องที่ผมคิดอยู่นานนะแต่ว่าก็ยังหาคำตอบไม่ได้คือในสถานการณ์การเมืองเรื่องนโยบายในการพัฒนาชนบทเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องที่ตัวประชาชนเองก็
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุด แต่ไม่กระตือรือร้นพอเหรอพี่ มันอธิบายยากคือถ้าเทียบกับอ่าผลผลิตทางการเกษตรใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องราคาข้าว แต่ผมไม่น่าเชื่อ เกี่ย นะ วกับ พี่ว่า อะไร เขายอมให้ท่วมแล้วก็ขอค่าเสียหายมันจะคุ้มกว่าเหรอ คือมันเหมือนกับเขาไม่รู้สึกว่ารัฐบาลจะต้องทำอะไรให้เขา หรือมันเป็นทัศนค ผม ติ รู้สึก ที่ ค มัน นกรุงเทพต่างหากที่โวยวายเรื่องน้ำท่วมมากกว่า ห ค รื น อ ต่างจังหวัด หรือมันเป็นทัศนคติที่ถูกกล่อมเกลามาเรียบร้อยแล้วพี่ว่าหนึ่งก็คือคุณก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยต้องปรับตัวให้อยู่กับน้ำให้ได้สองเป็นเรื่องธรรมชาติสามรัฐเงินไม่มีก็ค่อยๆทำไประหว่างที่ทำเนี่ยก็จะดูแลอย่างเต็มที่พอน้ำหายท่วมก็จะให้อยู่อย่างพอเพียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวพอน้ำท่วมแล้วก็ออกถุงยางชีพแล้วก็ไปช่วยดูแลคุณเอาของไปแจกจ่ายคนแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันทำให้แต่ละคนดิ้นรนจริงแต่ว่าสุดท้ายคือเหมือนคนเขามีวิธีว่าไม่ได้ก็ไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ยคือมันไม่กลายเป็นอเจนดาทางการเมืองที่ชัดเจนเท่าเรื่องอื่นไงพรรคการเมืองต่างๆก็ ไม่ได้หยิบประเด็น ไม่ได้หยิบประเด็นนี้มาพูดชัดเจนใช่ไหมครับ เพราะจริงๆเราควรต้องเคาะความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาตลอด8 ปีนะพี่เก๋ว่าน้ำท่วมแต่ละทีเนี่ยนอกเหนือจากงบประมาณที่ใช้นอกเหนือจากความเสียหายที่เกิดนอกจากที่ต้องเอาเงินไปชดเชยต่างๆเนี่ยรวมกันแล้วเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่แล้วคุณทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยมันจะมีประโยชน์โพดผลมากกว่าไหมไม่แล้วอีกอันนึงคือถ้าเราย้อนไปดูในยุคของคุณยิ่งรักษณ์เนี่ยการที่เขาทำเขาต้องการทำเพื่อสร้างความมั่นใจกับนิคมอุตสาหกรรมครับคือในปี54เขาเสียหายเยอะนะอุตสาหกรรมเสียหายเยอะมากแล้วแต่อันนั้นน่ะมันไปมีผลอื่นไงใช่คือเขาเองเขาก็รอเพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าต่อให้น้ำท่วมเขาจะได้การชดเชยคือมันเป็นการสู้กันในเรื่องการชดเชยมากกว่าระบบการกดดันเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบมันน้อยกว่าการกดดันเรื่องค่าชดเชยใช่ไหมแม้กระทั่งไอ้นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยสุดท้ายก็ไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนโยบายรถใช่ไหมใช่ใช่มันไปทางนั้นไงมันเป็นเรื่องของการชดเชยที่สมน้ำสมเนื้อมากกว่าผมเลยงงรู้สึกว่าทำไมอะไรมันสกัดกั้นไม่ให้เรารู้สึกว่าการทบทวนการบริหารน้ำจริงๆทั้งระบบเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศใช่คือทุกคนพูดแต่ทุกคนสามารถดีเลย์เรื่องนี้ไปในปีต่อหรือไปได้8 ปีก่อนหน้านี้ที่อยู่เนี่ยมันไม่ได้เกิดภัยธรรมชาติร้ายแรงแบบที่มันเกิดปี54ทีแล้วก็มาเกิดในช่วงหลังจากนั้นอีกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่เท่าที่ทราบนะพี่ถ้าเจอนักศึกษาที่บ้านอยู่อยุธยาเดียวไม่มีใครพอใจนะพี่เดือดร้อนมากนะก็บอกว่า3 เดือนเนี่ยซึ่งจะต้องจมอยู่ใต้บาดาลแล้วปีนี้3 เดือนเข้าไปแล้วแล้วไม่รู้ว่าอีกเดือนครึ่ง2 เดือนเนี่ยจะหมดไปหรือเปล่าเนี่ยหมดหนทางทำมาหากินนะพี่ไม่แล้วอีกอันหนึ่งที่ตามมาก็คือว่าในแง่ของการดูแลผลกระทบของเกษตรกรที่เขาเป็นพื้นที่รับน้ำกันไม่ให้น้ำเข้ากรุงเทพมหานครคืออย่างปี54เนี่ยคือน้ำเนี่ยมันมาจ่อหน้าออฟฟิศเราจริงๆนะจำได้ไหมว่าคนที่อยู่พวกสปริงนิวที่ติดกับเราเนี่ยเขาท่วมนะอาจารย์เพชรตอนนั้นเนี่ยอาจารย์เพชรอยู่เมืองไทยป่ะปี54อ่ะเขาจัดรายการตอนเช้าที่เนี่ยมันท่วมถึงก่อนถึงเราพอดีไงใช่มันจะแทบจะเรือมาอยู่ตรงแยกเลยสารแล้วก็เราจะเจอสภาพที่คนจอดรถบนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไปดูดอนเมืองมาโอ้โหเศร้าเลยแล้วก็กลายเป็นท่าเรือดอนเมืองนั่นไงคือครั้งนั้นเนี่ยมันมีคนโวยวายเพราะรัฐบาลในยุคนั้นถึงต้องแอคทีฟแล้วก็จัดการแต่ว่าถามว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนคนกรุงหรือไงพี่คนกรุงนะตอนนั้นต้องเข้าใจด้วยบวกเวกโวยวายนี้ไม่ได้ต้องการที่จะให้นำไปสู่การแก้ปัญหาอะไรอย่างเป็นระบบนะจะได้ด่าเขาว่าอีโง่ไงเท่านั้นเองคือจะได้ด่าสะใจมึงทำน้ำท่วมอย่างโน้นอย่างนี้จะใช้เป็นเขาเรียกว่าข้ออ้างในการที่คุณหลุดจากตำแหน่งแหละแล้วก็มาล้อคำว่าเอาอยู่นะจำได้ไหมจำได้ครับอ่ะแล้วพอพูดถึงการล้อเลียนนะครับช่วงหน้าชวนทุกท่านคุยกันต่อเรื่องของเดี่ยว13มันอะไรกันนักกันหนาสักครู่หนึ่งกลับมาในช่วงสุดท้ายของ Talking Thailand ครับ Voice Tea ชาคุณภาพสูงที่พร้อมให้คุณดื่มด่ำในทุกๆรสชาติมีให้เลือก2ชนิดชาเออร์เกรกลิ่นหอมกรุ่นมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงและยังช่วยกระตุ้นให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นชาอูหลงมะตูมใบเตยรสละมุนมีสรรพคุณช่วยให้ร่างกายสดชื่นผ่อนคลายจากความเครียดและความเหนื่อยล้ากระปุกละ390 บาทสนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th